กระเทียมเถาเป็นพืชไม้เลื้อยขนาดกลางที่มีดอกสีสันสดใสสวยงามออกดอกเป็นพุ่มชอบแสงแดดตอนเวลากลางวันจะให้ดอกสีสดใสเมื่อต้องแสงแดดการอ